ให้พระทุกคนลงคือตัวเองกับพุทธอ้ายอยู่ได้เลยบัดนายและพลทหารเก่าๆหันนะผู้ที่ว่าเพิ่นเคยมีประสบการณ์มีบุญคุณใหญ่ล้วนกับพื้นคดีแล้วมาก่อนหันนะบ่มีผู้ใดกดเพิ่นบ่มีผู้ใดเพิ่นสิให้เกียรติเพิ่นเนาะอาจจะบ่มีคุณค่าบ่มีราคาอีนั้นก็ต้องถูกพอตัวเองว่าบ่เป็นคนนี่ละคุณอันนี้แล้วนี่ละคุณนี่ละคุณสิเหตุแบบนี้หั่นน่ะมันยกตัวเองขึ้นมาวิไผเป็นตัดให้ว่าตัวเองเป็นนายคนก็บ่เข้าใจว่าเว้าได้ไม่ได้บ่อายฝ่าอายเป็นเท่านี้ก็เลยพามาว่าพวกเฮานี่มาจะทางสัจจะหรือว่าทางดร.พานีเป็นเจ้าเป็นนายที่ว่าเป็นนายทุนนายพันเนาะเพิ่นก็มีแต่ว่าสร้างมาสร้างเราทหารค่ะขอเป็นปูนหรือว่าผู้นี้มีผู้ใดอันที่ว่ามีความสามารถเลยเพิ่นก็ให้ไปก่อนเพิ่นก็ได้ถ้าอ้ายเพิ่นบ่ได้ว่าอีกหยังโอ้ยเพิ่นแต่ขนาดแม่บ้านก็ซ้อมมีเพิ่นก็ยังให้เกียรติเนาะขนาดนั่นที่เพิ่นก็ว่าโอ้อันนี้มันก็บ่ถูกน้องอันนี้มันก็บ่ถูกเพิ่นก็ต้องที่มาถ้าหน่อยก็ตีได้แน่เพิ่นเว้าบ่ถูกนะเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าเป็นนายประธานพุทธราก็ว่าได้โอ้ยทุกสิ่งเพิ่นเว้าอยู่ถูกเบิดเป็นหยังถูกเบิดมีศักยภาพมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจะเอามาใส่ผู้เกียรติกับศักดิ์ศรีนะได้บ่เอาถ้าหน่อยก็บ่รู้ดอกเพิ่นสิเว้ากับไผก็มีเกียรติเบิดทุกคนเกียรติของพวกทุกคนอันนี้จะมีถูกกันตอนให้ดีเพิ่นก็ต้องให้คนอื่นเป็นคนมาต้องให้คนอื่นเป็นคนยอมเนาะบ่เป็นพี่น้องกันเองภายใน 2-3 คนน่ะว่ายังมียังอะไรจะได้เงิน150กลับมาอ่านต้นค่ะช่วงนี้ก็เรื่องอยู่ตั้งยังก็แคลิฟอร์เนียเป็นนะเจ้าเหรอแล้วก็ยังมีเลยส่วนญี่ปุ่นส่วนนี้ก็ส่วนอะไรเทศกาลเขาพรรษาเนาะจะไปวัดไปว่าก็อยากนะลูกยิงสักเทศตาเทเมตตาอะไรตามตั้งที่ว่ามีอยู่น้ำยังเมค่ะมันก็เป็นอาคนผู้เชี่ยวบุญล้านสบายเป็นแนะนำให้เนาะก็อยากก็ทราบดอกอันนี้หันนะก็หาเดือน3 เซลล์เราเด้อผู้ใดที่ทั่วมีเรื่องจริงก็ไปเอาน้ำคนผู้นี้เด้อเอาน้ำพระเจ้าคุณจังไรก็ได้ที่เล่นนะตัวเฮาก็เหี่ยท้องไปสิเลยที่ไรที่มันควรสิเป็นไปได้สัญญามันบ่แม่นว่าลบแดงเนาะย่าเนาะมันก็มีเหตุมีผลถ้าว่ามากไม่ก็ทุกแต่พวกกินแล้วแต่คนกินบ่ได้เฮ็ดบ่ได้มันจังได๋ก็บ่ฮู้หาวิธีกินบ่ได้นี่นะแต่ขอให้ลุกขึ้นมาซอยกันพี่น้องลาวมันบ่แม่นว่าสิสู้หาเว้าขึ้นมาบ่มีเหตุมีผลอันเขาก็หักหลังเฮาอันเรื่องปัญญาอนุปัญญานี่มันดีอยู่แล้วแต่ว่าพวกคือพวกโจรหาหอยเขาหักหลังพวกท่านกับหัวสัจจะมันบ่มีได้หูโจรเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องประกาศตัวเองว่าเป็นตำรวจจับเขาเจ้าน่ะเขาพุ่นศาสตร์เฮาเขาพุ่นแผ่นดินเฮาน่ะยังว่าข้างในมีแต่ละมือแต่ละวันหันโอ้ยเห็นในใดดีพี่น้องเขาจะสุตาสว่างพี่น้องเขาจะเห็นด้วยเหตุด้วยผลเอาจริงว่าเป็นไปไหนลุกขึ้นมาว่าลุกขึ้นมาว่าน้ำกันเนาะปานใดเนาะสิ่งต้นหากฎหมายผู้เพื่อคนที่อำนาจผู้เป็นอะไรคือสหรัฐอเมริกาเป็นกับเป็นตำรวจของโลกเลยผู้ใดผู้ใดดูถูกดูแค่อเมริกานี่พวกนั้นหันบ่จะเล่นดอกแต่ละประเทศนั่นนะคนซอยเหลือไปบ้านทุกประเทศแม้แต่ประเทศคอมมิวนิสต์ในสิทธิมนุษย์มีคนซอยได้เบิดหักแต่ละคนนี้ถึงฟ้องห้องแล้วเพิ่นก็ปวดกล้าเพิ่นก็ล่างที่กันหั่นแหละพวกที่ว่าเพิ่นก็โกงเด้อบ่แม่นว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าบ่รู้จักศีลธรรมอีหยังเพิ่นมีคุณธรรมที่ว่าสูงส่งก็ต้องซอยเบิดคนในโลกดังนั้นก็ประเทศต่างประเทศก็เห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าก็ประกาศว่าเป็นศัตรูอเมริกาไปเข้าข้างเช็กไปเข้าข้างรัสเซียไปเข้าข้างก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนเนาะที่ถ่ายมาต้องทหารอเมริกาที่เก่าอันนี้ขนาดจะบอกแนะนำดีว่าประชาชนควรติดตามข่าวมาหลายๆข่าวเอาไปเอามาเขากับบุญยุติวัฒน์ประกาศว่าเป็นสัตว์บางทีใช่ในตรงนี้ยังไงเป็นดีเองก็ให้ทีมงานของพวกเราทุกคนมีความสุขเสขนาดจะไม่ไปเลยกันไว้จับมือกันเองกันที่ยังเบื่อบ่ถูกต้องก็
บ่สมมาภาคควรคือว่าสมัยในบ้านโปโตเว้าหยังผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยนำอาวุโสทุกท่านขอบใจหลายๆอย่าให้อีกมีแฮงไปกัน สมมติไปเนาะเฮ็ดต้องนึกว่าขึ้นมานี่โมเมนต์เป็นใดมาทับต้องตีไว้เป็นวัดต้องอธิบายให้อยากให้นักการเมืองหรือว่านักการเมืองเข้าใจที่ว่าเฮาต่อสู้กับไผปัจจุบันเฮาเฮ็ดเพื่อหยังออกมาเว้าปังบ่ได้ไปทางใส่ผู้นั้นทางใส่ผู้นี้เฮาทางใส่บักของรุ่นมันปุ่นชาติปุ่นแผ่นดินพุ่นลูกหลานเฮาตายมื้อนึงบ่แม่นน้อยๆก็ย้อนน้ำมือของบักบ้าอันนี้เห็นบ่พวกทหารพันธะมันบ่สนใจแล้วแก้วทหารพวกนี้ว่าเป็นแก้วเป็นล่ามมันบ่ได้สนใจเลยกับพี่น้องคนลาวเฮาขอใจสบายดีขนาดสบายดีน้องแท้โดยขนาดสบายดีเลยน้องโดยแต่เกี่ยวกับเวลามานั่งนั่งงูต้มนั่งเกี่ยวกับเกี่ยวทางใจเนาะเกี่ยวกับสิ่งสมบัติออกมาเพื่อกองเพื่ออะไรเอาพอเข้าใจน้องโอ้ยเขาไปนั่งมาทำเกิดพอดีเขาไปยินพัฒนาหรือหายที่บริเวณนั่นเลยไปตัดติดต่ออุตระเพื่อกองตัวเรียนสำคัญให้คนสนใจวงสวรรค์นอกเลยเนาะวันนี้สถานทั้งสองทั้งตัวขอเรียนสำคัญในคนปวดท้องตัวที่วงสานอกเลยเนาะสบายดีเลยผ่านทั้งสองทั้งตัวสบายดีขอเรียนสำคัญในคนที่รักทั้งพระองค์นอกเลยเนาะไปที่สถานทั้งสองทั้งตัวรูปการขอเรียนถึงที่ปรึกษาเราทำการเนาะสบายดีเลยนะธรรมชาติเนี่ยโดยผู้ทรงเกียรติก็ไปนำแสดงสิ่งสามเพียรเขาเนาะทั้งบนทั้งโลกอะไรเนาะสบายดีเลยทั้งครอบครัวเลยสบายดีโดยแก้วของสมบัตินอกสวัสดีเด้อโดยมันเดียวพอได้ยินสบายดีท่านพอสบายดีทั้งพันปีกำลังบ่เนาะสบายดีเด้อท่านทั้งครอบครัวเด้อที่เลิกมาเด้อที่ปรึกษาของตัวเฮาพิเศษสุดก็ได้พบใจวงสวรรค์ที่ที่ปรึกษาสูงสุดของทางการของพี่น้องขอเรียนถึงท่านเอกขาวอินทรีย์สมัยเนาะอะไรเนาะทั้งสมัติตัวเนาะขอทั้งตัวท่านว้ายตัวได้ยินเสียงถึงแล้วนายอยู่จังไรเป็นจังไรเนาะเลยเนาะเดี๋ยวนี้ก็เห็นว่าได้ยินตัวบอกท้องรุ่นพุทธสันบอกท้องรุ่นคือว่าพุทธสันนายลงนายแท้บอกท้องรุ่นก็เรียกว่าลูกน้องบอกท้องรุ่นน่ะได้ยินว่านั่นทางพุทธสันน่ะนายเจ้าของนี่พอผมนั่งขาวว่าสันมาคิดว่าให้เขาพุทธสันแล้วนายเลยเจ้าชีวิตก็คือบริพุทธสันนายตัวที่ฟังของมานี่ออกมาแก้ไขมาอันนั้นไหนพังไหนนายก็ขอใจไปเลยขอเรื่องทุกท่านในพันในโดยในสิทธิ์ในจากทุกตัวหนาในน้องพลทหารของเราในอดีตแต่ข้าราชการให้ตำรวจพลตำรวจนอกราชการพลเรือน
ทุกคนหน้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองที่หักทักแผ่นดินทั้งในแต่ทั้งนอกด้วยกันเด้อพอสบายน้ำเปิดทุกการโอ้ยมาเปิดมาไม่กับก็ดีเราดูน้ำแดงไหนก็ลืมว่าท่านต้องเปิด3 โมงมาเปิดกับผู้พ่อจะน้องพ่อสองเนาะพ่อเข้าใจจะน้องพ่อสองให้ดูดีไม่แห้งที่แสงข้าวลงไปทั้งขอดทั้งตัวด้วยน้องแต่พอผู้ใดที่ว่าในแสงข้าวเคยป้อนเนี่ยก็ขอเข้าใจแต่ขอสนับสนุนเด้อไม่ก็ได้เพราะเข้าใจได้มาเปิดคือว่าน้ำแพงเปิด3 โมงมาเปิดว่า5 โมงโอ้ยโอ้ก็เยอะเลยมันสนุกขอสบายน้ำทุกท่านปล่อยบัวเดียนเนาะเลยเนาะเลยบัวเดียนแก้วกระเสือเนาะโรยหน้าเขาทั้งขอบสิทธิ์เด้อยันน้องพวกพี่ทั้งขอบทั้งครัวเด้อบัวเดียนเด้อทั้งน้องคนนี้สำหรับสิทธิ์ทุกคนน่ะหมวกเด็กสีเขียวเขาเนาะไว้ดีเด้อน้องเด้อคนไปทางอันนี้ดำวันหน้าที่เราไปต่อดูเทนเนสซีเนาะน้องผมจะโดนผู้เสียเท่าเนาะที่บริษัทการทำงานแล้วพวกท่านเนาะจุลีมีแห่งเด้อน้องเด้อไอ้น้องบัวจานน้องจำปีไอ้น้องบุญปันไอ้ระยะท่านผู้บัญชาการทหารภาค3เนาะเลยเนาะแค่อดีตภรรยาของผ่านนายพลงเพชรเอาเรื่องเป็นเจ้าเป็นนายของผ่านแล้วพวกข้าก็อยู่ภาค3เนาะเพราะไปดีเด้อน้องเด้อแต่ทุกท่านที่ว่าทำกิจเลยนักที่เนาะสบายดีเบ้อทุกคนรับเลยเนาะแต่สบายดียันนั้นลุงไฟน้องอะไรเนาะเขาจะว่าหรือยังน้องลุงก็เลยผู้ใดยังไฟยังเหรอโอ้สบายดีเด้อเขาคงใจได้ลุงไฟเอาแต่เอาว่าเฮ้ยแต่ยันน้องบัวแดงเนาะสบายดีเด้อน้องลุงเด้อน้องผู้ว่าต้องแต่จะไปเนาะชีวิตเนาะเนาะก็คือบริยินเติมไงเนาะชีวิตเนาะก็ยังให้ใช้พ้นหางแก้วเขาเลยคือนั่นแต่น้องนุ่งไอ้น้องแต่ผู้ร้ายที่ผู้ใดออกซื้อหรือน้ำกับพวกข้าเนี่ยขออภัยโทษเด้อที่ว่าไม่ได้เขาก็ไปจะวัดไปว่าเป็นน้องน้ำแทงน้อแล้วก็ผมเข้าใจได้ผู้ข้าที่เขาไม่ยังวันนี้นะขอสบายดีน้ำมูคูไอ้น้องตัวหนาเพราะอะไรว่าจากมอนิเตอร์รุ่น4เท่าไหร่เด้อว่าผิดพลาดประการใดก็ขออนุญาตมาคำน้ำทุกตัวหนาแต่ผมไม่ยังก็ไม่สบายจะห้องขอย่อมือน้ำไม้น้องตัวหนาที่ว่าถูกการผมมีความหูความรักที่ว่าไอ้น้องถูกการในอดีตเจ้านายเนาะในอดีตทหารในอดีตตำรวจประชาชนบ้านเมืองของเขาที่ว่าแตกเป็นออกจากบ้านเมืองผู้ประโยชน์ออกมาผู้ประโยชน์รถไฟอยู่ในต่างประเทศนี่แต่ถ้าเป็นที่คอยที่ขาเขาอยู่ในสีแดงไฟก็ได้กินท่ายาคุ้มปากคุ้มท้องแต่อยากห้องก็ย่อมือท่านทุกตัวหนานะพ่อให้มาจับมือถือแขนกันให้เหนียวแน่นต่อสู่ประชาธิปไตยเอาไปสู่ว่าตั้งเขาแต่ต่อสู่ทับมั่งระบอบผลิตการระบอบคอมมิวนิสต์อยู่ในประเทศเท่านี้ของพวกมา14-15ตัวผู้สะอาดนี่แต่ว่าซอยกันทับมั่งโจมตีมันอยู่ทุกเวลานี่มันก็สิบ่ได้ปราบเลยกรรมอยู่บ่ผู้ไอ้น้องแล้วก็สิพากันนอนอยู่ซื่อนอนเบิ่งซื่อบ่
ที่พวกนี้พวกมกหัวใจอะไรซอยกันคนเนาะในอดีตของทหารเนี่ยอดีตของทหารก็ผู้ลูกเต้าของผู้ประโยชน์มาใส่มาสู้กันจับมือถือแขนกันต่อสู้ประชาธิปไตยซอยกันลูกหลานเลยคือบังว่าประเทศเท่าเดี๋ยวนี้มันตกอยู่ในมืออย่างตกอยู่ในมือโจร1,100โจร5,000บนเป็นโจร500โจรปุ่นชาติปุ่นแผ่นดินเจ้านายผู้สร้างทรัพย์ที่ว่าสร้างบ้านแต่งเมืองอันนั้นผู้สละซองใสบนนั้นมันมีตั้งแต่โจรขี้ปอบขี้โพงกินบ้านกินเมืองเป็นพวกเขาหันกินรถเอาไปว่าจะกินรถพุ่นอะไรเดี๋ยวนี้งูหมากินไปแล้วบักพ่อมึงเลยมึงเลี้ยงหมาหันมึงเลี้ยงให้ดีๆเด้อหมาที่ว่าอยู่นอกประเทศนั่นมันกินยาบ้าหรือว่ามันกินหมาวะตัวเขาคุณเฮาพี่อยู่ตัวเลี้ยงไว้คักเลยเด้อหมาตัวหันเบิ่งคักแน่ท่านจะเลี้ยงไว้ใส่ก็ได้มันก็จะถือกันนะเขาว่าจะโตเป็นโตแล้วหมาโตสมมาเฮาเท่านู้นเลยกินพอให้ผู้มือสมมาแกล้งเฮาเจ้าของมันจะเป็นนั่นหมดหรือว่าเนี่ยไหนเอามาเห็นอยู่ในนอกประเทศจนหมาตัวเลี้ยงแต่ว่าเฮาคนเฮาพี่เฮาหมู่เฮากองที่บุรีที่ก็ปลูกคนไปคนเป็นหมาวัวอะไรเดี๋ยวนี้วัวตัวยักษ์ไอ้หมาตัวกินหมดหรือว่าเนี่ยได้นั่นแหละจังว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องหันมียังหูฟังบักคักแต่มือหูบนตาบังคักแน่เด้อพี่น้องบ้านเมืองเลยที่ว่าพวกเขาเนี่ยมาขอห้องขอเงาเมืองน้ำพุส่วนน่ะทุกสถานีสายการเมืองหน่วยใหญ่ผู้ขาในห้องขอให้จับมือถือแขนกันทุกทาดให้เหนียวแน่นแต่สมาชิกก็ได้ทหารกันนี่ก็ขอให้ตั้งมกตั้งใจอย่าจะไปหูไว้ใจเบาผู้ขาในอดีตทหารนี่ขอเอาหัวเป็นประกันรับรองในชีวิตของอดีตของนายทหารอยู่ในสถานีทหารกล้าเนี่ยและลูกนี่ทหารไอ้จะบอกว่าอย่างผู้ขาไม่ว่าได้ร้ายเถื่ออยู่ว่าจะใครได้ยินว่าจะใครไปว่าตามว่าท้ายว่าจะใครไปว่าพบกี่พบเห็นอยู่ในสมาชิกของทหารกล้าเนี่ยพวกเขาต่อสู้บ้านเมืองนี่ก็บ่แม่นว่าพวกเขาต่อสู้เข้ามาใส่ถงพวกเขามาใส่พวกเขาบ้านเมืองอันนี้บ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่งแล้วบ่แม่นสถานีของทหารกล้านี่สิไปเอาบ้านเอาเมืองอันให้ไล่ผู้เดียวแม่นของประชาชนพุทธเมืองทุกส่วนของคนชาติลาวนี่ก็หน่อยประเทศลาวนั่นทั้งซ้นผู้ขาในห้องขอเจ้ามือให้มาจับมือถือแขนต่อสู้ต่อว่ากันพวกแม่ที่ให้มาต่อสู้ว่าโอ้ทหารกล้าดีทหารปลอมทหารมีคุณภาพมีอย่างทหารตัวทหารเด้งมันพวกแม่ที่ไปให้มูเอาได้นานคำว่าสิบอยู่ในทหารกล้าที่สำหรับว่าทหารอยู่ในทหารกล้ารู้แล้วก็ไม่ได้ทหารออกจากกองทัพแห่งชาติทั้งหมดพวกข้ามกับที่หูจักไอ้คนหัวท้องไอ้คนสุดใจนะคนสีรับพวกท่านเคยได้ยินเคยได้ฟังมาจากประเทศลาวโอ้ยังท่านลูกค้าจังว่าจะใครผู้ใดผู้หนึ่งที่มาต่อสู้มาต่อว่าที่มาดูถูกดูหมิ่นเพิ่นขอนำในลายก่อนไปก็ได้เพิ่งกับพบลมพบตายพวกเขานี่กับพบลมพบตายออกมาจากประเทศลาวนอส้มนอตายแล้วมานี่คือต้องมีหมู่มาทับโจมตีมาจ่อมายันอยู่แต่จะไปว่ากันจะต่อพ่อแม่พี่ต้องให้เมียงฟังหูซึกไปคนไหนเด้อว่าพวกทหารกล้าแต่มันเป็น
พวกทหารมาก่อตั้งขึ้นได้นี่บ่หรือว่าพวกทหารกล้านี่สิมาขายชาติของกองทัพประเทศลาวในอดีตบ่กองทัพทหารอยู่ในประเทศลาวหัน3กองทัพแต่พากันมาว่าเรื่องตามเราทหารกล้าเพราะว่าบ่อยากให้ในอดีตของกองทัพแห่งชาติพระราชาจักรลาวนานาสิ้นสุดไปเสียเปรียบเทียบหน้าไปพวกโจรพันร้อยพวกแตกมาแล้วมาหักหลังกันมันมีกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือมันอยู่ในประเทศลาวหันพวกผู้ค้าก็มาว่าเขาก็มาใส่ซื้อว่า3ทหารกล้าก็บ่ได้หวังว่าสิไปก็กู้หัวประเทศชาติบ้านเมืองมีตั้งแต่ทหารกล้านี่ไหนต้องได้บดทุกคนทั้งทางในและทางนอกเอางกเข้าใจกันมันจังสิเป็นไปมันจังสิไปได้ทางในทางนอกในห้องโฆษณาอยู่จนปากแหงท้องแหงตายซื่อๆกับทั้งในหำบ่ติงบ่นี้นอนอยู่เฉยๆก็บ่มีหยังดอกอีน้อยนอนเป็นข่อยเป็นพระเจ้าอยู่หันก็สุดแล้วทานเจ้านายอยู่ทั้งในทั้งนอกได้ทางในก็พวกเขาก็อาศัยคือกันผู้มีความรู้ความรักผู้เป็นเจ้าเป็นนายได้ครูทานครูอยู่ในประเทศลาวหันเต็มอยู่เรียนดอกเตอร์จบมาแต่ไทยแต่ว่าห้องดอกเตอร์คือกันผู้ทานอาจิตพาลูกพาหลานพาพ่อแม่พี่น้องพากันเหน่งกันตีนมันอย่างสิไรคันว่าพวกทานอย่างไรประชาธิปไตยมันพวกทานอยากได้มักระบอกคอมมิวนิสต์มักระบอกคอมมิวนิสต์นี่ครับพวกทานกับเขาก็นอนอยู่ซื่อโมเดมียังปกป้องในก็คือพานี้เคยบอกมาหลายเสืออยู่พวกเข้าห้องนี่ก็ห้องอยู่ซื้อเพื่อยังเพื่อพวกทานอยู่ทั้งไงพวกเขานี่บ่ได้มีเดือดร้อนที่ยังมีอยู่มีกินลูกพาน้ำแข็งลูกเพื่อยังเพื่อลูกเพื่อหลานเป็นห่วงกินห่วงนอนกินนอนตอนหยาของศาสตร์เราห่วงลูกห่วงหลานผู้เกิดใหม่รุ่นบนจักรีงูดีไปสั่งเกิดมาให้เขาข่มเหงจนกินนอนตอนหยาประเทศลาวนี่จะเป็นประเทศไทยจะเป็นขี้คอยขี้ขาของแก้วแสดงมาหันแก้วบอกไว้แล้วมันก็ต้องเห็นตรงนั้นดูบริหารประเทศ15 มากินมานั่นให้พวกทางเข้าใจกันครับที่ว่าโจร500โจร500โจร5,000เลยผมนี่มันสิเบิดจังเบิดขายทรัพย์สินสมบัติอยู่ในประเทศลาวมันก็สิขายหัวไปเองมันไปยังมันก็เป็นแต่เดียวตีนเดียวตาแก้วอะไรอยู่นี่แต่มันสิบอกให้แกล้งขี่มันก็ยังสิแกล้งเนี่ยมันอยู่เดี๋ยวนี้บอกต้องรู้เลยให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจครับต่างชาติประเทศชาติบ้านเมืองฮุบยังฮุบเป็นหนี้มาทุ่มหัวประชาชนบ้านเมืองนั่นมันโมเป็นได้ว่ารัฐบาลนั่นจะติดตีรัฐบาลติดตีเป็นคนดีคนจริงมาแต่ประเทศนอกประเทศหน้านั้นมาแล้วก็ต้องซักแจกตามเอาน้ำประชาชนบ้านเมืองตัดแพ็กเดือดตัดแพ็กกันสี่ที่ไปยังไปเสียหนี้ไปจ่ายหนี้หากว่าเป็นหนี้เลือดแก้วหันเพื่อช่วย10 ตัวโคตรก็คือสิบนเบิดดอกให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจเท่านั้นเด้อสร้างชาติยังสร้างชาติประเทศชาติบ้านเมืองบุญคุณน้ำไหลไฟสว่างน้ำไหลไฟสว่างจังไรน้ำเห็ดกอกน้ำแล้วเห็ดต้นปลาปลากินบ่ไรก็มีตาเลยเห็ดถนนแล้วถนนนั่นต้มเป็นขุมถุงหัวถุงหางก็วิ่งเงินแปลงแม่นี่ยังห้องรุ่นเลยอนุมัติเงินหนูว่าไปทางอนุมัติเงินหนูว่าไปก็หันก็แด
มาช่วยแต่นั้นน่ะเพิ่นไปช่วยเขามันยัดกระทงมาฐานไปปุ๊บเพื่อนมาฐานเป็นนั้นที่ว่าเลิกเก็บน้ำประชาชนอะไรสร้างบ้านสร้างเรือนไปสร้างรถสร้างถนนหนทางมันว่าเป็นแผ่นดินของประชาชนทหารตามประชาชนไปกินน้ำประชาชนหันหนทางแม่งของประชาชนหมดมันก็เก็บกับน้ำประชาชนที่ไปสร้างทางเขื่อนไฟฟ้าหลายเท่าไรไปเองราคาไฟฟ้าหันแท่งคือตัวนั้นอันนั้นว่าสร้างเพื่อประชาชนสร้างเพื่อแผ่นดินมันสร้างเพื่อกระตู้หัวมันเองหันไอ้เปียกไอ้ยศถ้ามันโมมาหักหลังมันโมเดียพุ่นแก้วโมเดียตีนเนี่ยเอาแก้วมันโมได้เปียกปานนั้นหรอกไปเปียกไปยาไปไหนจังหวะมันกันใกล้ๆบ่มีทางไปทางมาพี่น้องเลยรถสาวพยายามรถถูกรถยากไปอยู่หันเด้อจนทำมิตรกับมิตรเดินพวกเขานี่พยายามต่อสู้กู้เอาอยู่นี่แหละบ่มีดอกทหารกล้าเดี๋ยวว่าที่ถอยหน้าถอยหลังพวกเขาจะยืนอยู่ได้รักมันสัญญาโน่นสัญญานี่พวกเขาจะยืนอยู่ในรักมันเพื่อที่เส้นเพื่อที่เส้นอันนี้เขาไปก็สู่นั่นนี่แหละขอให้น้องนุ่งลูกหลานนั่นเส้นเพื่อที่เส้นประมาตัวกันเด้อไรเด้อเป็นยังไงแล้วขอให้หมู่กูให้น้องที่ว่าบ่ได้เป็นสมาชิกตัวนั่งเบิ่งนั่งฟังเขาบ่ดีถ้าว่าบ่มีแล้วสิสุดที่ช่วยกันขอให้โทรเข้ามาปรึกษาสารสุมมาแก้ไขมาพิจารณาซอยกันเด้อไรเด้อบ่มีหยังก็ได้โอเคคำแทงเลยประตูทุกคนผู้ขาเนี่ยพอผ่าพอหมักกำแพงพอผ่าพอไว้เนื้อใจวัดทุกทางเด้อไรเด้อพอมีประการใดพออนุญาตพออนุญาตปาทำนำพอให้น้องนุ่งงูกูให้น้องลูกหลานผู้นั่งเบิ่งนั่งฟังอยู่ในขณะนี้ฮักษาจากแผ่นดินนอกไรเนาะพอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจความสุขความเจริญตลอดไปเด้อไรเด้ออายุวันโน้ทุกครั้งพระเรือน้ำแทงเด้อสาธุขอพระปัจจัยทางมุตโตขอพระผู้สร้างทางเป็นเดียวกันมีความสุขกายสบายใจสิ่งเดียวกันยกพระด้วยให้ใครเจ็บวันนี้มากจนประชาชนจากทุกสมาทุกอย่างมันทำของสงสัยว่าได้ดังมากบางคนการพัฒนาเนาะนี่ขน้อยเองก็น้ำแทงทะยาต่อยอดเป็นน้อยหนึ่งคนเฮาทุกคนมาถ้าว่าชาตินี่เป็นของคนลาวเฮาพี่น้องโทรศัพท์6,000นี่บ่ว่าเมืองลาวเมืองไทยบ่ว่าฝรั่งเศสเยอรมันแคนาดาหรือว่าสเปนอาร์เจนตินาพี่น้องจับโทรศัพท์นี่ลุกขึ้นมาเส้นบาทเดียวต้องหักสายกันเนาะสบายดีขนาดสบายดีสบายดีสมาชิกตามเราทหารศาสตร์ทุกการเนาะเพราะว่าในทุกการเรามีท่านเป็นทานมีคนพอทานสบายดีพอนักวิจารณ์สูงแต่ว่าคนเราเขาอยู่ในหนอกน้องพอทานสบายดีคือหักศาสตร์หักแกงดีพอทานสบายดีคือเป็นหัวหักแกงน้องมาแสดงความแต่ก็คือนะพอทานสบายดีแต่พอนักวิทยาวิทยาค่ะการโตสู่ตรงทำเราทานการนี่พอมันจะรู้จริงคือว่าคนคือตรงนี้จะเชื่อมันไปข้างคนการโตสู่ของทำเราทานจะโตอุกนี้ก็ทั้งไหนเชื่อมันไม่ตนอีกจะเชื่อมันไม่ที่นั่งทำเราทานการเนาะก็คือโบจะพอนี้ไปทางอื่นพออยู่ต่อสู่เส้นทางเราทหารทุกประตูมันสามารถอีกด้านก็คือวันหังนี้
เลือดก็ตีเป็นกายไปวันมันพอดีเจียงมาไทยสี่จะบนนี้จะทำอีกตัวอื่นต่อสู่ตัวนี้หนาพวกงานอันทุกการต่อสู่ของคนลาวเราทุกข่ายโค่นทุกข่ายของลาวเราต่อสู่เอาแผ่นดินของลาวมันทับทิมสู่พวกเนื้อทุกฝั่งไปได้การนี้พวกเวลาสารสัตว์นรกพวกมันยึดครองไปปัจจุบันนี้ปัญหามันติดอยู่ในหัวกระสุนสามเราจะหันตาเอาสัญญาณถึงโตสุดเพราะว่าสัญญาเพราะว่าที่มันตลอด13เนาะว่าที่ปกติเลยนะเขาจะบดสิ่งสายคันเขาจะบดสิ่งสัญญาอยู่สัญญาถึงว่าเรียนนั้นไงว่าพวกปฏิการหรือว่าลูกเป็นตีมือของพวกปฏิการพวกมาท่านเจ้าเดินจะบนับถือสัญญาในสัญญาเตรียทหารต้องเขายึดถึงมาโตสุดเพราะว่าอันนี้คืออาวุธของนาโตสุดที่อยากได้ประชาธิปไตยหรือเสรีประชาธิปไตยเขาไปดีกับกีฬามันเนาะแต่ตรงนั้นนี่คนที่เล่าให้โบให้ใส่สัญญาในการต่อสู้เนาะว่าสัญญามันหยุดไปสัญญาที่ตลอด73ที่ตัวประเทศนักสู้สัญญาโบเงินนักสู้โบเงินนักสู้ที่ว่าทุกที่ซาที่จะลดดีกว่าโบเงินสัญญาของเราที่ว่าคนใกล้กันให้เราร่วมเล่าเนาะเล่าพวกพ้องเล่าตัวเองในพวกสัญญาในฟัดมาสุขภาพมันก็เกิดเนาะโดยว่าตั้งแต่การต่อสู้มันจะมีปัญหาทุกอย่างปัญหากับทุกประชาชนยานว่าเพราะว่าอย่างเพราะว่าสุขภาพของคนหรือว่าการเกิดของคนหลังไว้มันก็เกิดนี้เขาต้องยึดเอาสัญญาณมาเป็นการต่อสู้ให้จะว่าแบบได้ประการให้จะว่าเบิดหรือว่าเปิดไปแล้วตั้งแต่ตลอดจะได้กับอันนี้เพราะว่าสัญญาเราคือขาคือเราเนาะว่าบ่มีหนักสุดเพราะว่าจะเปิดดีกว่าเนาะบ่มีหนักสุดให้เข้าใจกันชัดคนที่โตสู่ภาวะโตสู่ที่เกิดขึ้นตรงนี้ผู้ค้าว่าไปอันผู้ค้าอธิบายเรื่องสัญญาเพราะอันนี้สัญญาบ่มีหนักสุดที่เข้าใจกันชัดให้ยุดก็ได้เพราะว่านี้สิ่งเดียวที่เขาจะช่วยพวกมันได้อย่างอื่นมันนี่เงินไทยที่บอกจะไม่ตัวอย่างเนาะเขาจะใส่สัญญาเพราะว่าสิ่งที่อร่อย54 62มี73เขาจะบนนี้สินค้านี้ให้สิว่ายังตัวยากให้สิว่ามันเป็นได้ก็ตามแต่เขาเชื่อมันว่าสัญญาจะปล่อยเขาได้ไม่มีแต่เขาโค้ห้องคุณเล่าทุกคนนอดอาว่าอยากรู้ว่าสัญญานี่มันเบิดจะดีกว่าหรือว่ามันบ่เวิร์กเขาก็ต้องมาลองใส่เข้าไปใส่ที่เพิ่นเข้าไปเลยสัญญาติดเลย73ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าว่าทุกประเทศนั่นเนาะเพิ่นออกมาแถลงว่า
สัญญานี่สัญญาที่ก็ร้อยงานที่4เว็บที่2เว็บที่3เว็บไปแล้วเจ้าจะเอามาเป็นการต่อสู้เป็นไปไม่ได้แล้วเขาก็จะมีอีกเนาะพอห้องเป็นที่พ้นถึงไหนรับรองโดนหนักสุดก็จะเบิดที่ร่วมไปได้อันนี้สัญญาลิ้นเพลยินลาวที่จะประเสริฐหักอยู่โดนหนักสุดให้เข้าใจจะขัดมาบอกไว้เอาเศร้าเอาสัญญาทุกการต่อสู้แล้วเขาจะไปดึงอันใดประเด็นแล้วเขาจะดึงถึงหน้าหามันเลยพวกพัดเสือสารพวกนายด้านนายเลือดพวกอัพที่กับบ้านพวกสัตว์นรกพวกทั้งไรใส่มันด้านแล้วมันโดนนักถือสัญญามันเพราะว่าคนล่าเขาดีมันนั่งสัตว์เสือสารมันทำลายสิ่งมันทั้งที่มันเข้าใจเลยมันขับถึงเป็นที่หรือว่ามันเรียกในประเทศลาวทำด้วยไปให้คนลาวโน้ตตำด้วยไปที่ว่ามันเข้าให้คนลาวเอานอกจะเรียกคืนให้คนลาวมาอยู่นั่นที่เป็นการต้องตรวจปัจจัยสารแผนการที่เป็นนี้ประเทศได้จะยึดถือเงินไปซอยมันไปเอาโอ้นี่จำนวนหลายหมดแต่นี่แต่จำนวนน้องมันไม่ใช่คุณวายให้คนเล่าที่ออกไปหากินดูต่างประเทศหรือว่าที่ประเทศส่วนบ้านถ้าขึ้นมามันต้องให้เขาซื้อเพราะว่ามันเด็กได้เงินนั่นสหประชาชาติมันจับคนลาเป็นโตประกันมันอุดหูพ่อแม่มันพวกแก้วแดงนั่นมันเบิดกันมันเบิดเงินที่แต่ก็พอถูกพอให้โยคนลามันนางปั่นด้วยทุกท่านมันเบิดแล้วเงินที่แตกนั่นมันเบิดแล้วเงินนะมันเป็นสื่ออาวุธที่สำคัญมันยังบอกพ่อนี่มันต้องมันให้คนเล่าพวกม้าท่านเตียวเด่นพวกดิท่านพวกหงายเนี่ยใจเสือพวกงามม้าเราสมัครผู้ประชาชนจับพ่อนี่ประชาชนเป็นตัวประกันอยากได้ดินโดนต้นมองได้มันจะไล่ออกมันจะเอามาธนาคารในเมื่อมันเบิดเงินดินดีเบิดดินดีแล้วคนลาวเนาะที่ให้ที่หน้ากับพวกนี้แล้วมันยึดไปเบิดแล้วบางคนก็จำเป็นแต่คนนี้ท่านยึดการยึดงานยึดเพื่อนบ้านมันจึงได้ใส่เป็นอุบายคนได้ง่ายที่สุดที่จะจับคนลาวมาเป็นตัวประกันเพื่อพอเงินน้ำสะอาดสะอาดมันขึ้นไปทุกอย่างมันเล็กได้ทุกสารพัดเพื่อทนเงินของพวกต้องการพัดพวกเซลล์แดงที่มันหน้าด้านหน้าต้นมันจะมีประเทศลาวทรัพย์สมบัติประเทศลาวก็มีเลยนับแต่ต้นใหม่เป็นน้ำใจสอนพุ่มใจสอนมุ่งหาหางเนาะใจสอนมุ่งหาหางหรือใต้ดินพวกเวียดนามเหนือที่170นั่นแหละต้นนี้แหละทรัพย์สมบัติโดยว่าทรัพย์ดินสินในหนังของประเทศลาวนั้นเกิดไปเมื่อก่อนแต่75มันคือแต่พวก77บ่มีในที่อาหารทั้งจางกับใจซ้อนมุ่งอาหารมันใส่พวกนี้มันจะเบิดทุกอย่างในประเทศลาวเนาะวันนี้มันใส่ต้นใบที่จับคนลาวเป็นตัวประกันคนลาวเฮาที่เขาเป็นเนื้อของพวกเผด็จการลาวเด็กคือมันต้องจริงบอกต้องรุ่นบอกบุญยั่งบอกต้องจริงบอก
หรือว่าลูกของใจซ้อนบอกให้เขาใช้กระทักว่าพวกพี่น้องกำลังเป็นเครื่องมือของพวกประเผด็จการของหรือต่างประเทศให้พากันให้หนูใจแล้วก็คือคิดกันหน้าว่าเฮาสิเฮ็ดจังได๋เฮาสิร่วมมือกับไผเฮาสิมาขอห้องไผให้ซอยนั่งพี่น้องตกเป็นเครื่องมือของพวกประเผด็จการอย่างบ่รู้ตัวให้เข้าใจนะครับว่าพี่น้องทั้งนั้นต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะมันถ้าเฮานั่งอยู่นอนอยู่ขอโทษนั่นคือโลกคนไทยนั่นก็เหนื่อยพวกประเด็จการดูดเลือดเรือหนังดูดเงินจากประเทศเบนเขาจากประเทศอื่นให้พากันสู้นั่นตอนประเทศลาวเขาจะเป็นประเทศแก้วไปการสมบูรณ์ให้กิจกรรมที่น้องคุณลาวทุกคนโดยว่าอยู่เงินอยู่ใส่อยู่ในประเทศลาวปัจจุบันนี้โดยว่าทหารข้าราชการเนาะให้เข้าใจนะครับพวกพี่น้องกำลังตกเป็นเครื่องมือพวกเวียดนามนี่นะซึ่งมันเอาพวกเผด็จการพวกนั้นใจเสือนพวกนาม้าเรามาขูดที่พ่อแม่ประชาชนจับไปพ่อแม่ประชาชนมาเป็นอุปนิสัยในประเทศตัวเองการซื้อถึงมากเรือล่อหลอกสายตาของสหประชาชาติรัฐบาลอเมริกาเป็นยุคนั้นประเทศลาวเป็นประเทศที่มันหาเรื่องใจให้เข้าใจพี่น้องคนลาวคนทุกคนในประเทศลาวถ้ามันเอาคนลาวที่ว่ามาตั้งแต่ต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยที่ไปหากินข้าวสูงพวกพี่น้องคนลาวเฮาที่ในประเทศที่มีอยู่จริงก็ต้องได้ข้าวสูงพวกม้าพวกนาม้าพวกนี้มันกินพ่อแม่ประชาชนมันจับพ่อแม่ประชาชนเป็นตัวประกันทั้งจริงเป็นผู้ประโยชน์ที่ในประเทศตัวเองทั้งที่เป็นคนลาวเชื่อศาสตร์ลาวสันศาสตร์ลาวแต่เป็นอุปโยคอยู่ในประเทศลาวนั่นคือกระทักกับพี่น้องเฮาคนลาวยืนไม่ลืมว่าเป็นต่างประเทศอย่างนี้ความสองมาบอกให้ทางเราทหารจ่ายหรือว่าพรรคการเมืองอื่นที่เขาใส่สัญญาหรือสัญญามันเป็นนิทานต่อสู้ชาติว่าผู้การเริ่มแล้วเริ่มจะประชันหาก็พวกให้เศร้าให้บอกให้เศร้าเอาสัญญาเป็นบอกเมื่อมาทอดใช่บอกที่เผด็จการมันยึดกับพ่อแม่ประชาชนคนลาวเป็นผู้สงบอยู่ในเอ็นยินลาวตัวนี้มาตัวใดมันมีสักเวลาการตัวใดมันมีมันจะมาคัดป้อยที่เรายังออกมาให้คิดเลยว่าประชาชนคนลาวเขาต้องเป็นเจ้าหนี้ของพวกเผด็จการพวกหนาม้าพวกม้าท่านเดียวเด่นมันมีคนสองเข้าใจบอกเป็นลาวคำว่าลาวว่าภาษาลาวต้นซื้อกับต้นซื้อลาวเล่าตั้งคนลาวคนเข้าใจนั่นคือนักกันเองอยู่ผู้การเขาประกอบเตือนตอนนี้เนาะมันสินักไปเลยว่าเพราะว่ามันดันมันตั้งสิ่งเรื่องว่าเหตุการณ์มันได้ขึ้นกับพ่อแม่ประชาชนเอาอยู่ทางใต้ในประเทศเราเคยเห็นว่าผู้เป็นยุคลาวให้อยู่ในพื้นเพลงจริงลาวแต่เขาประกอบเตือนตอนนี้เนาะก็สบายดีมันแดงเนาะอยู่ออกมามีแดงแสดงเรื่องแบบต้องรุ่นพูดจากคุณแผ่นดินน้องมันแน่นอน
มันเอาแก้วมาปุ่นสาดบ้านเฮาพี่น้องมันเอาจีนมาปุ่นสาดบ้านเมืองเฮาสมบัติว่านให้เบิดแต่ละประเทศใครต้องการมีเงินมาให้มันทุกอย่างน่ะมันเอาหมดประชาชนคนลาวมันบ่สนแต่เดี๋ยวนี้พี่น้องรู้บ่มันคมคูพี่น้องประชาชนแบบตั้งคือกันครับมือถือน้ำร้อนได้เด้มันเห็นบ่ว่าแต่พักเวลาหอดแขวงหอดเมืองหอดประธานบ้านเย็นมันมุกกระดมแต่พี่น้องนี่นะเมื่อสิอดเป็นหยังเด้ออย่าไปฟังนะนักการเมืองบ้าๆบอข้อแตกกันนั่นน่ะถ้าไฟบ่ไหม้นั่นน่ะแม่นไผจริงๆก็เขารถดับเพลิงน่ะใส่ไปฉีดน้ำไปฉีดเนี่ยพี่น้องพวกทานอยู่ในภายในประเทศทุกขโนเบิดนครหลวงเวียงจันทร์สวรรณเขตปากเซ่จำปาสักอัตตปือสารวัตรแต่ละแขวงถ้ามันเอาไปขามันตัวมันจะขาเบิดบุคคลละแต่ประเทศเขมรเขาขาตอนนั้นมันยังบ่เหมือนเห็นบ่มันยังเดืออยู่พี่น้องถ้าพี่น้องบ่เฮ็ดมันก็ยิ่งตายไปแต่ละวันลูกหลานเฮากินยาบ้าฆ่าของเถื่อนเปื้อนเบิดประเทศลาวเมืองไทยดิส่งยาบ้าอาทิตย์เดียวเขาจะ7 ด่าน8 ล้านเม็ดเบิ่งเอาไอ้กับพ่อไอ้ขนาดบ้านเพิ่นฮู้จักมีตำรวจมีศักดิ์ศรีอาหารมีศักดิ์ศรีทำดีแก่พี่น้องประชาชนขยันสปปลาวบักต้องรุ่นผีบาบักคำไต้ไกรสอนน่ะมันสิมีหยังจับนั่นแล้วมันจับเอาพวกเจ้าเมืองพวกแข็งไปหาจับเบิ่งแน่เบิ่งผู้ใดมันพออยู่พอกินคือเขาโทษมาเนี่ยเอายาบ้าไปฝังใส่เขาไปกวดขึ้นมาคันมึงบ่ฝังก็จะมันอยู่หุ่นไปนะกวดขึ้นมาก็จับเขาข่มขู่เอาบ้านเรือนเขานี่งั้นก็ต้องได้ไทยได้สอนถ้าไปฮอดคันเทิงน่ะมันก็บอกว่าตายทุกเดียวพวกจักรยานน่ะนี่หยังก็ขายมันโอบนี่เอาเงินให้มันพี่น้องผู้บอกว่าเงินลาวนั่นมันเป็นเงินกึ่งมันบอกเป็นเงินกีบมันกึ่งแล้วประเทศบ้านใกล้เคียงเขาก็ยังบ่เอาขนาดอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์หรือปากเซ่จำปาสักเขายังบ่อยากได้เงินกีบพี่บ่าเงินบักไก่สอนบักหมอดจอเพื่อนจอสร้างบักขายสร้างขายเป็นเขาบ่อยากได้เขาถามหาเงินบาทเงินดอลลาร์บอกเงินหน้าประเทศเงินยูโรถามเงินต่างประเทศถ้าเอาเงินต่างประเทศซื้อลดราคาพี่น้องเขาบอกพี่น้องถ้าเอาเงินกีบมันเพิ่มราคาแต่บักไก่สอนบักคำไต้ชิพนอนมันบอกว่าได้เรื่องเงินมันมีตัวละมันหลอกเงินดอลลาร์ไหนมันหลอกเงินไทยไหนฉันบอกบักซ่องสิงบักมันสั่งเดินบาทมันบึกเป็น1 ล้าน2 ล้านบาทมันบอกเงินตัวนั้นมันเอามาจะใช้เงินเดือนมันหลายในท้องเสียงท้องรุ่นอันนี้แหละ
พี่น้องถ้าว่าเฮาออกมาเว้ามันก็เป็นโตอันนี้ล่ะพี่น้องคนเฮาทุกคนต้องให้รู้จักว่าแม่นหยังเป็นแม่นหยังแม่นหยังเป็นแนวไหนเฮาควรจะเข้าใจว่าจริงๆว่าเฮาต้องการอยากกู้เอาชาติกู้เอาแผ่นดินเฮาเมื่อว่าพี่น้องอ้ายน้องพ่อแม่เฮาทุกๆคนทุกเสียงทุกสายที่ว่าโทษเขามาประกอบก็น้อยเห็นดีเห็นพอเขาออกมาบอกความจริงพักการเมืองบาปพอข้อแตกด้วยกันเขาเอาความจริงมาบอกเขาบ่ได้บอกเขาบ่ได้ต้มได้ตัวเขาบ่ได้พังเขาบ่ได้ย่างไปตำคนนั้นตำคนนี้พี่น้องถ้าคนเฮาต้องการสร้างต้องการผลิตพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยเยอรมันแคนาดาฝรั่งเศสสเปนอาร์เจนตินาฟิลิปปินส์พี่น้องพิจิตรของเราเส้นเขามาโลก็ได้เสียหายยังตั้งสิ้นอยากใส่ชื่ออะไรก็ใส่ได้อยู่ในเส้นเขามาโลอันนี้คือกฎหมายเห็นบอกเขาจับโจรผู้ให้เขาต้องตั้งกฎหมายก่อนเขาจะจับโจรผู้แม่บ้านก็สองคนต้องสั่งตำรวจขึ้นมาก่อนมันจะหนวดข้อตรงนี้ได้เรื่องมันย่านที่ร่มที่ตายเลยนี่ฐานกาเอาเรื่องกฎหมายนี่ขึ้นมาเรื่องสัญญาโนสัญญาตามเราทหารกาบปาเด็ดขาดบ่มีที่ชูเรื่องนี้จนข้อขาดแม่นไผสิว่าหยังเฮาก็บ่หยุดแม่นไผสิมาบอกแนวใดเฮาก็บ่ยอมแต่เฮาก็บ่ย่านอีกเฮาเฮ็ดขึ้นมาบ่เฮาเฮ็ดขึ้นมา2 ปีเมื่อลาวมันสั่นคลอดมันสิตายแล้วเพราะฉะนั้นพวกเฮาจึงมีขอกฎระเบียบนี่ขึ้นมาเพื่อต่อรอง13-14 ประเทศทั้งลาวเนาะประเทศเขาเหล่านั้นยังบ่เปลี่ยนชื่ออย่าสิหาว่ามันหมดประเทศไทยเพิ่นก็ยังเป็นกัมพูชาก็ยังเป็นประเทศเพิ่นพม่าก็ยังฝรั่งก็ยังฝรั่งอยู่เห็นบ่เนาะอเมริกานี่ก็ยังอเมริกานี่บ่ได้เปลี่ยนเป็นประเทศอื่นเพราะฉะนั้นสัญญามันบ่ตายเวียดนามก็เช่นทั้งสองประเทศก็ดีแหละเวียดนามมันสั่นคลอนมันยากโอ้หับใจไปดีขนาดเดี๋ยวจะได้ทำบุคคลนั้นจบบุคคลสำหรับเรื่องสบายดีด้วยมั้ยสบายดีสบายดีเรื่องนี้ไปก็จากเรื่องดาวนี้ก็คือว่าต้องมีองค์การบุคคลเป็นเรื่องจากตัวเอาไอ้ที่สุดของการศึกษาก็สมัครเรื่องดาวนี้เป็นตัวสอนท่านที่จะสอนเรากับทั้งศาสตร์ที่เราเรียนรู้อย่างสูงเรื่องที่ศึกษาในระดับสูงโดยเฉพาะในธรรมศาสตร์บางทีที่เราศึกษาในที่เรามีเรื่องที่ไม่เราจะต้องเป็นเรื่องของต้นไม้ที่จะทำให้เรามีความรู้สึก
ปัญหาที่ทำเรียนที่เรารับศึกษาด้วยวิจัยต้องมีจิตใจใจสมบัติในมือจะเป็นที่การเรียนอย่างมากหลายการก็เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นมาตลอดช่วงเอาไปเรียนมาทำได้อาชีพอาชีพวันนั้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากที่สังคมสังคมกับสังคมทุกๆคนก็ปัจจัยนั้นเป็นปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยเนี่ยปัจจัยที่นั้นเองเราปัจจัยต่างมันเป็นปัจจัยที่เราต้องการสำหรับนั้นก็จะเป็นใจอุศบสังเวชไปปัจจัยปัจจัยที่จะทำเกิดสำหรับสังขารมันจะเป็นอุศบว่ามีสิ่งต่างสังขารอย่างสูงก็ปัจจัยนั้นก็ทำประชาชนเสี่ยงมากเป็นที่สุดต้องปัจจัยนี้จะต้องศึกษานี่คือการที่ต้องยาทั้งมีสิ่งเรื่องเดิมที่เราว่าที่เรื่องให้เรื่องเรื่องที่ประการปัจจัยนี้ในหลักประกันนี่เป็นนี่หลายเป็นที่ปัจจัยนี้นี่เป็นที่ปัจจัยนี้นี่ป่านี่เป็นอย่างว่านี่เป็นที่สุดต้องเลยเป็นคำก็ปัจจัยนั้นการนั้นเป็นที่เปิดเรื่องมากที่เปิดเป็นที่ตอนนั้นตอนนั้นก็อาจจะเป็นคนนี้เส้นเนื้อต่างสบายได้เส้นเนื้อมีอย่างแบบเลยเป็นแล้วนี่แผ่นดินอันเป็นเป็นสารเนื้อบุตรการสุดมากนับหลายพันปีประวัติศาสตร์ที่บอกให้ที่ว่าที่แผ่นดินใบนี้ได้ประกอบด้วยสภาวะธรรมชาติที่เป็นสมบูรณ์ที่ขาดน้ำการเดือดความเหนื่อยที่เขาในน้ำลำธารโมเห็นเดือดข้ามเมื่อเกิดเกิดเป็นเรื่องขึ้นตลอดทั้งสุดเป็นไปเป็นเรื่องจินดานิพนธ์ขาดหนังไม่ยาวอาจารย์นอกนั้นปัดเนี่ยที่ก็ใช้เป็นพลังงานใช้ได้เป็นการมีพลังปัดเงินมันจะเป็นสังเกตที่ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่จะน้อยและที่มากเกิดมีประการมีการมาหลายพันปีที่ต้องที่ประเทศชาติเป็นจุดที่เรียกว่ารัชกาลที่หนึ่งเราเดินและเมื่อเป็นชาติไทยเป็นไทยมากเป็นที่มีเงินเป็นสุดท้ายว่าซึ่งไม่ได้สิ่งใดก็เยอะหรือจะให้ที่ใจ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 เยอะก็ทุกสิ่งทุกอย่างลดเสียงทำไมทุกเขาทุกสิ่งเป็นงานปัจจุบันหายเป็นผู้หัวหลุดก็เกิดการดำเนินกับผู้หัวหลังของมาบ้านหัวหลังที่ออกมายังเอานางหูในชาลีเราแห่งหนึ่งชีวิตธรรมดาพัฒนาหลุดก็มีมาเดินมันเป็นชีวิตต้นที่ตาเมื่อเราที่หาสมบัติบ้านที่นี่ต้นที่ต้นที่แล้วที่บ้านก็ที่เราเดินที่ตาก็เกิดตอนนี้เดินเอาที่หาสมบัติที่บ้านที่นี่ก็ที่ละที่สมุทรก็ดอกมักเลยเลยที่นี่จากเชื่อมันเลยทุกคนที่ว่ามันก็จะต้องทักษะจะต้องสมบูรณ์แล้วนั่นมันเรื่องผ่าเรื่องเป็นดินที่ได้รู้จะหายไปถึงมันได้แบบนี้มันหลุดจากที่เรื่องเราคิดก็จะรู้ที่รู้จะเกิดที่ขึ้นมาส่วนมันที่ดีก็เกิดการที่เป็นไม่เกิดขึ้นมาเป็นสุดท้ายระบบและชาติจะไปและนั่นเราก็มีระบบที่ใช้อำนาจประจำแต่ประชาชนเราที่ต้องสถานที่พัฒนาเป็นทุกส่วนรักษาสินค้าสินค้าขายเป็นดินประชาชนของเราตลอดจากพระมหากษัตริย์ข้าราชราชวงศ์ทุกพระองค์ตลอดมาและทหารที่พิทักษ์ตำรวจชั้นผู้น้อยย่างเดือดให้ประชาชนที่จะได้มีวิถีชีวิตให้โลกมนุษย์ที่ต้องถูกทหารที่ต้องเป็นแบบที่จะติดตัวพวกมันไปตลอดหลายเชื้อโรคพวกมันที่ต้องรักษาแบบ
ศาสตร์วิชาจะตามที่ได้ทั้งเป็นอันใดไว้นั่นเป็นต้นรับกันเป็นตัวเองแน่นอนเป็นเวลาเป็นการเกิดนักโลกต้องเป็นประจำกรรมที่จะเป็นการสอนการปฏิบัติในสังคมบ้านเราเป็นที่ยังไปได้ถูกต้องตลอดไปคุณน่าจะเพื่อนไปเลี้ยงเสือไม่กันพัฒนาเลี้ยงเสือของว่าต่างตาพุทธของว่าหลิงก็นำเงาเส้นแห้งเส้นกาผ่านเรื่องผ่านหน้าที่เล่นที่เล่นที่ไล่ได้เป็นสิ่งที่เล่นเกิดที่เท่าทั้งห้องจะได้ช่วยกันเล่าที่นาศาสตร์ทำเจ้าเจ้าเป็นงานเจ้าการเงาเงาตรงที่นี้เพื่อคาดเลือดเพื่อเลือดซึ่งเป็นหนอกทั้งนั้นเป็นหนอกเลยอันนี้เป็นขอเงินเป็นสิ่งที่ไม่ตั้งใจก็เป็นศาสตร์ก็เป็นกันเล่าเพื่อเป็นการเพื่อการสืบหน้าพระชนกันเล่าในเจ้าโลกเพื่อเละเพียนทุกคนเป็นเวลาของสาบะและก็เป็นมหาอำนาจต่างๆที่พร้อมจะให้การช่วยเหลือนั่นเป็นที่มานำเอาเป็นใจที่จินตนาการคล้ายเป็นผลในโลกถึงมาเองที่เกิดเกิดการปั่นเติมถึงมาเพื่อบริจาคเพื่อเป็นจริงเป็นลักษณะที่เชื่อที่เป็นที่ดีมาที่ล้มความเป็นตัวคนหนึ่งที่เราบอกว่าเราหมดแต่เราบอกมาที่มาบ้านที่เป็นงานที่ต่อที่หายเงินคนนี้ยาวที่ต้องกันการจะได้ที่เลิกมาเนี่ยที่ตัดตัวตายที่เลิกแต่ในการจะหายขาดมันก็ต้องเอาปฏิกรรมทุกตัวทุกอย่างตีอย่างสมองเดินมาทุกดีตัดคิดสัญญาคิดเรื่องไม่ได้มันยังหลอกใส่ในม้าท่านสุสาชาตินักใส่แสดงว่าปอดของมันนางหัวเอานางดาเพราะมันเป็นมหาเห็นเอาก็มันหน่อยด้วยนักชีวิตตัวมันหน่อยของมาด้วยเรื่องเชื่อแก้วอยากตั้งร่างเชื่อในใจมันหน่อยด้วยตัวหน้าออกมาเป็นผู้ขับตามมันโผล่ตัดเตือนมันออกมาอธิบายสิ่งนั้นก็คือมันโผล่ก็คือสิ่งนั้นที่ที่ศาสตร์ที่จริงนั้นอ่านว่าเป็นสิ่งที่เป็นที่ต้องรู้การศึกษาถึงแต่ก็เป็นการที่ยากมากเป็นการปฏิบัติโดยแตกต่างกันนั้นเป็นเรื่องละเอียดมันใช้สัญญาณเหมือนกันเอ๊ะครับแสดงว่าก่อนสังเกตเป็นไอ้ดีนาคาที่ทางวิลาการเนื้อปากว่ามันก็คือว่าเพื่อว่าจะปล่อยทำอ่อนหวานอ่อนนอนความตัวเรื่อยปล่อยทำที่แข็งกระด้างพฤติกรรมทั้งหมดได้ประโยชน์นั่นตัวมันเองว่ามาเกิดมาจากใช้เชื่อชาติทั้งพูดทั้งสกุลที่น่าไหลทั้งตัวที่ทั้งสองที่น่าใจนี่ก็นั่นเป็นที่ออกมาออกปากตาจ้านี่เป็นที่ต้นเป็นแสงที่รุ่งที่พระหลอกล้อนต้นทางเล่นนี่เป็นใจข้างตรงที่เด็กใจนอนมันออกมาเกิดเนี่ยให้ตื่นเสียให้ตื่นเป็นหลังไล่เกิดเป็นข้องเชื่อของเองเจ้าให้ตื่นมาตั้งแต่ตัวเป็นสั่งรัฐบาลเป็นป่าจะเป็นสั่งให้เป็นตนคิดสั่นถึงไม่เรียนให้ตัวเป็นเรื่องเก่าเมื่อมาสบายทำมหาเกิดเก่าของพระดาวาสังสอนให้การเงินนักการเงินเสียเสียสอนแต่ร้อยหน้านั่นเป็นประเด็นตัวเองเมื่อขณะเขาจะซื้อไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอให้ก่อนเงินทำธุรกิจ
ให้เป็นโลกที่หนาที่สุดเกิดมาไปผมที่เกิดกันด้วยกันที่จะติดกันแบบนี้ตรงนี้ตรงบันดาลในการน้ำเตือนเข่ากันติดเส้นการติดเส้นที่ทางติดเลือดตรงเลยกับติดเส้นแบบที่จะดีด้วยอันนี้น้ำหนักที่จะประหยัดที่จะเป็นเกี่ยวกับเขาจะเจออะไรต่างๆน้ำเตือนเขาจะเจออะไรต่างๆได้เขาสมมติใจอ่านสมุนไพรสมุนไพรคนกระไรนั่งชมนั่งฟังคนกระไรยินดูเห็นด้วยตาเพราะฉะนั้นพระจังหวะออกมานี่มันผิดเห็นไหมถ้าคนเฮามีความจริงใจอยากได้ชาติได้แผ่นดินเฮาคนจะบ่ดิ้นรนอ้นสังขาดาฝาดดาวเพื่องความบอกไปใส่คนนั้นคนนี้มันคงรู้เห็นอยู่มันคงจริงมันคำไตเห็นอยู่เป็นหยังบ่ไปทับผลถึงโจมตีมันคนภูมิชาติเป็นนี้คือสารเราทหารนี่คนต้องการปกป้องพี่น้องประชาชนเพื่อต้องการควบยุติธรรมจะออกมาเป็นผู้นำนั่งในหน้าจอก็เข้ามีศีลมีธรรมมีศาสตร์มีศาสนามันจะว่าทุ่มชีทุ่มหาคิดอยากด่าใครจะด่าคิดอยากให้ใครจะให้พี่น้องเขาคนเท่าหวังดีต่อชาติต่อแผ่นดินเขาจะมาควรว่าแบบนี้ผู้เฒ่าคนอายุเฒ่าแล้วได้ปีบางคนก็เรื่องหน้าเรื่องหลังแต่ยังไปทิ้งตักนักเกียรติคนด่าคนบอกให้เป็นหนุ่มคนเจ้าหน้าด่าเป็นประชุมชีสมหาแต่ผู้ใดออกมาแบบนั้นน้ำแทงไปตรงเลยมันจะขึ้นผู้ร่วมทงต้องมีเจอกับน้ำแทงเป็นคนหักศาสตร์หักคนหักศาสตร์แทงเปลือกของตัวเองคนเล่ากินเขาเนื้อด้วยกันถ้าว่าอยากได้ชาติได้บ้านเมืองต้องเล่าอันเดียวกันต้องไปน้ำกันหรือว่าคนละแบบละอย่างก็ย่างเชื่องบาเชื่องใดกันพี่น้องนวดตัวเดียวแก้เกี้ยนเมื่อไรได้คำว่าสองตัวพี่น้องเพราะว่าคนเฮาทุกคนในหม้อที่มีจิตใจเขาคนในหม้อทรัพย์สมบัติเข้าไปก็ขอให้ทรัพย์สมบัติอันนั้นให้เพิ่นมันมกมันใจให้เพิ่นแก้มกแก้ใจว่าเฮาสู่เพื่อชาติเป็นดินแท้คือพวกขนมน้ำแข็งแต่ดร.ภารีทานพระจ่าได้นายพลทั้ง3ได้ที่ปรึกษาทั้ง7ได้ทีมงานทุกวัดทุกเมืองเงินที่พี่น้องได้สะสมเข้ามาช่วยทหารกา1,000%การันตีจะบ่ให้ตกเสียหายแบบบ่มีผลประโยชน์ผมพวกท่านช่วยมาหน่อยช่วยมาได้เขาก็พยายามเก็บกรรมพี่น้องเอาบ่เฮ็ดจุ่มที่จุ่มหาบ่ว่าเอาไปใส่ที่ว่ามันเป็นผลประโยชน์บ่มีขนาดสำหรับตัวขน้อยนี่ทุกอย่างเทียบพร้อมอยู่แล้วขน้อยแน่นอนว่าพวกจัดสื่อบ่พายขนาดตายขน้อยตั้งแต่มือเกิดมาขน้อยเฮ็ดแบบนี้เพราะฉะนั้นผ่านทุกผ่านนะพ่อแม่อายน้องทุกคนให้แน่นใจว่าตามเราทหารกาบ่เฮ็ดเพื่อส่วนตัวเฮ็ดเพื่อส่วนรวมเฮ็ดเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินแท้
คันบ่ได้ใจเส้นเข้ามาแม่เรื่องซิติเซนของเราเส้นเข้ามาได้แห่งดีเส้นเข้ามาบ่ร้องมันโดดพี่น้องทั้งเมืองลาวเป็นตัวอย่างพี่น้องให้เส้นเข้ามาโดดบ้านใกล้เมืองเที่ยงคือกันเมืองไทยปฏิเขมรเทพม่าที่ว่าภาษาลาวเส้นจอยกันเข้ามาบ่ว่ามันจะเป็นกฎหมายแท้แน่นอนเรื่องสัญญาของเฮามี54 62 73เฮามีอยู่ในวันที่ของเฮาอยู่ในปุ่มนี่เฮาต้องเอามาใส่ให้เป็นผลประโยชน์พี่น้องสิ่งที่ดีเขาก็จะเอามาใส่สิ่งที่ไม่ดีเขาก็บ่ใส่สมัยนี้คนทุกคนรู้จักกฎหมายรู้จักการเจ็บปวดพี่น้องถ้าว่าพี่น้องยังคือได้ตอนเขาหนีพบหนุ่มพบตายจากประเทศชาติบ้านเมืองเขาแม่นไผนำตายของเขาก็คนเล่าด้วยกันคนแก้วสั่งแท่งที่เกิดก็ไม่มีสิใส่ถ้าแพร่เขียนดาวไพ่ปืนอากาศถ้าแพร่มัดแอวไพ่ปืนอากาศดูคิดดูเศร้าลูกใจดัดขาดัดตายกันสนันพันคนเพื่อนที่คนเขาจะหนีเขาประมักแล้วคือพวกกับเมียปากันคอยประมักเจ้าคอยรู้จักเจ้านั่นอันนี้คือกันพี่น้องประเทศชาติบ้านเมืองเฮาเช่นเดียวกันเขาบ่มักนักคอมมิวนิสต์บ่มักนักแก้วมะขามถ้าผู้มักก็เหลืออีกบ่ล่ะพี่น้องเหลืออีกบ่มีนายพลนายพันเห็นบ่มันตัวเองบ่ผู้ใดไปก่อนได้กลับมาปกครองบ้านเมืองก่อนมันมียศถาบรรดาศักดิ์พวกที่ตัวมันไปเรียนเพิ่มเติมมาปกครองศาสตร์บ้านเมืองเฮาเจ้าง่ายผู้เป็นชัดซื่อเหมือนกันไปคนสุดท้ายมีหยังน่ะมันตั้งขึ้นตักไม่พอพุ่นเรื่องจอมพูดวันใดมันสิทุกข์มันอยู่ใส่วันใดเจ้าสิตายมันตั้งเจ้าเฮ็ดตั้งเจ้าทำถ้าเฮารู้จักกับการเจ็บปวดพี่น้องอายน้องรวยน้องพ่อแม่เจ้านายถามดาวทหารกล้าเฮ็ดเพื่อตั้งหน้าของกองทัพแห่งชาติพลังจักรวาลเฮาบ่อยากให้มันสูญหายบ่อยากมันสูญเปล่าเป็นปกป้องและเกียรติศักดิ์ศรีเจ้านายนายพลนายพันนายโดนายชิมนายจ่าทหารและตำรวจก็ให้เจ้าหน้าพวกขาเจ้าขายทุกคนหนาแต่เมื่อสมัยเมื่อก่อน75ลงไปพี่น้องเขาเคยได้บอกไปหมอเคยได้เสียเงินบอกเขาเรียนเคยได้เสียเงินบอกถนนหนทางสะอาดดีพวกเป็นคุ้มเป็นบ่อแบบพวกป่าบ่อข้อแตกมาอยู่42 ปีนี่ยังเกิดขึ้นมีแต่ตึก4 ชั้น 5 ชั้นก็แม่นของประเทศอื่นบางท้องสิงมันเด็ดเนี่ยบางท้องบุญคำไก่สอนมันเด็ดเนี่ยมีแต่ไปบนนั้นหอบแต่หัวบักหัวหัวที่มิ่นมันแหละไปหาตั้งมันหันตั้งมันไงคนล่าเฮากราบไหว้แท้ที่เฮาสิกราบไหว้เจ้าฟ้ามหาชีวิตเฮาเพื่อไปกราบไหว้หัวกะโหลกบักโกที่นี่พี่น้องบ่เจ็บพี่น้องบ่ปวดลูกเฮาดานเฮาถูกขายให้เวียดขายให้จีนขายให้นานาประเทศทุกประเทศคนดาวเฮาถูกขายไปพร้อมนายขึ้นไม่ยังจะถูกขายเพราะบักท่องนู่นท่องจริงบักคำไตมันบ่สนใจว่าคนดาวเฮาสิไปตกเกิดไปจังได๋
คือค้าขายง่ายมือแบบไหนบ่สนใจคือจับอยู่ระหว่างเมืองไทยบ้านใกล้เคียงนี่ไปขายต้นขายโตเพื่อละ30 40เด็กอายุ12 13 ปีมันเสนอหน้าเขาบ่บักต้องจริงต้องนุ่นว่าเอาเขามาปัวแป้งบ่ย่าน้ำใจบ่มีเอามาส่งเขามาคืนมาเทือนเงินเขาอีกว่ามึงไปขายโตได้ๆพุ่นน่ะมึงต้องเสียค่าภาษีขายคนภาษีคนพอคนแม่มึงหยังว่าอันไหนมีแต่บักท่องรุ่นท่องสิงบักคำไตที่พันดอนบักไก่ช้อนพมีหารเนี่ยมาหาเตตับเตปอดมันน่ะซ้ำบ่น้ำมันแต่งให้คนมาหาเฮาน้ำมาขับต้องโจมตีเฮาคุณบอกมาฆ่าหัวนกกระแตนตะกะแตนเห็นบ่ทุกอย่างเก่งบัดดีบัดด่าไผก็ถูกบัดมันด่าถูกบัดที่งานมันบอกกันขึ้นมานี่โว้ยสอนในการตบมือเกือบบ่แปลกบ่ผิดเลยแบบเดียวกันต้องเข้าในจักรพรรดิดูแลที่มือจักรพรรดิสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเอานักเรียนนักศึกษามาแดนใดแต่พวกเขาว่านั่นเฮ็ดโดยความบ่รู้จักบางคนก็ถือจี้มากคันบ่เว้าก็บ่ได้คันบ่ว่าก็บ่ได้คันบ่ด่าก็บ่ได้มีแต่มันเอาไปยุ่มหอยอย่างเดียวพี่น้องถ้าว่าเขาเห็นความเบื่อหน่ายของมันเนี่ยความสกปรกเบื่อของมันเนี่ยเขาจะจงมันไว้ยังเนี่ยทีนี้มันเมื่อบ้านมันหูแล้วบักแก้วหัวขอดบักหนอดจ่อเพื่อนแล้วมันไว้ยังมันย่านแท้ๆกับสารทหารการเป็นหยังเขายุคสัญญานี่ขึ้นมาแต่73เนี่ยมันก็สิตายแล้วบ่ถึงหอด62หรอกแต่73มันก็ย่านทนปั้นมุกเอาเด้อเรื่องนี้บ่เห็นบ่บักต้องดึงโอ้หน้าไปหาบ่นั่นโอ้หน้าไปหาบ่นี่ปกป้องชายแดนย่านพวกบ่หวังดีโอ้ยแน่นอนบักหมาสิเป็นตูนเขาบ่หยุดมันมีใครหยุดหรอกมีแต่เขาจะขุดมึงไปตลอดพี่น้องเพราะว่าพี่น้องคนรักษาหักเป็นหวังดีทหารกาต้องทัพแห่งศาสตร์ออกมาปกป้องให้เกียรติศักดิ์ศรีปกทานขอให้ทุกทานที่ว่าเป็นคนเล่าด้วยกันอุปยพนกไปมาด้วยกันหรือว่าอยู่นอกหรืออยู่ในพวกเศร้าพวกขโมยเล่าลืมเล่าเทิงเฮามาซอยกันพี่น้องพุทธหาได้ทิพย์ยิบกันเอามาใส่แน่นอนพุทธหมายเกิดขึ้นแน่บ่เชื่อขนาดล้อมึงแล้วแต่เขาเฮ็ดอยู่ในธรรมบ่มีสถานีมีแต่วิทยุฮานอยพุ่นอันนี้เขาออกหน้าจ้อยขึ้นเห็นกะครับนี่วันใดนครหลวงเวียงจันทน์บ่เห็นบ่น้ำท่วมวุ่นรถแล่น42 ปีแล้วมันเฮ็ดนั่นแค่นั้นมันก็เฮ็ดบ่ได้บัดเงินในกระเป๋าพวกเขาเด้คุณต้อง800 900 ล้านตึ้งล้านเฮ็ดบริษัทนั้นขึ้นมาตั้งยังขึ้นมาก็มีแต่
ต้องเอาเงินเขาแล้วก็ตีข้อส่งเลยมันบ่แม่นมาเฟียมันบ่แม่นโจรมันแม่นหยังพวกม้าป่นสร้างป่นแผ่นดินม้า55ตัวเนาะถ้าพ่อแม่หั่นยังคิดว่าพวกดาวแดงพวกแก้วแดงนี่มันหวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง2020บ่มีแล้วล่ะเพื่อขนอยโลดมันว่ามันนี่นะเงินหลายเห็นบ่มันส่งกองทัพผ่าเรืองบ่มันเอาพี่น้องประชาชนคนลาวเขาเอิ้นเข้าไปแทนเดือนหายติดนายพูดนายพันติดสารพัดก็บ่เห็นอากาศมาโซ่มาหอยไว้อยู่ในแก้ปลาผลสุดท้ายมันยังน่ะมันปวดเอาเงินน่ะมานั่งให้พี่น้องบ่ต้องย่านแล้วก็บ่ต้องเสียใจออกมากับ3ดอกทหารกาผู้ใดมันเป็นบาปเขาขับมันผมมันปล่อยมันด่ามันออกมาซอยกันพี่น้องความดีแน่นอนตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้พี่น้องแต่ความชั่วนี้จะถอยหลังไปเลยมันคือเบิ่งนักการเมืองต่างๆแม่เบิ่งเอาถ้าคนจะทำบ่ดีแก่มือแก่กองนี่ถอยโลดถอยยาวๆโลดก็บ่ว่าขน่อย3ดาวทหารกากองทัพแห่งชาติดีบ่หากแต่ว่าคนสนับสนุนนับมือก็น้อยครับโทรศัพท์แต่ละมือบ่จักประเทศไทยบ่จักประเทศลาวอันนี้ขนาดบ่ได้ตัวความจริงคนฮอดประเทศเขมรโทรมาหาแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมันเนาะโทรมาสนับสนุนเพิ่นออกนำบ่ได้เพิ่นก็สนับสนุนอยู่ทั้งบังเป็นผู้นั่งฟังเป็นผู้นั่งพิจารณาว่าเฮาเฮ็ดถูกต้องบ่เป็นผู้ใส่หัวคิดกับปัญญาออกมาซอยเขาหน่อยเว้าซอยเขาหน่อยว่าเพิ่นชมว่าอยู่ในโทรศัพท์นี่ไผเป็นหยังเต็มเบิดท่านคือพวกเขาเหล่านั้นมันสิบ่เต้นแห้งเต้นกาแล้วบ่สักกะโยงขึ้นแล้วบ่อันนี้แหละขน้อยขอของมุขขอบใจทุกผ่านทุกผลงานอ้ายเอื้อยน้องพ่อแม่ป้าลุงเอาอาที่ว่าเห็นคนชั่วเป็นคนชั่วเห็นคนดีเป็นคนดีแยกได้ขน้อยขอของมุขขอบใจที่ว่าโทษมาสื่อสารกับขน้อยว่าให้ขน้อยลงขน้อยทุกเสียงทุกสายที่โทษเข้ามาแต่ละมือขน้อยขันอาสารับใส่พ่อแม่และอายเลยน้องและป้องกันเอาเกียรติและศักดิ์ศรีของพวกท่านไว้อย่างดีเป็นอย่างดีให้มันหอนมาเลยขน้อยมือเฮาก็ตายเขาเข่งไว้เมื่อนั้นน่ะหมาจอกปีบาพวกนี้สิบ่ได้กินก็ตายเมื่อนี่แห้งน้ำมือถอยลงไปแล้วมันมีไผโทษก็มีคนโทษย่านหดโทรศัพท์บ่กล้ารับหดโทรศัพท์บ่กล้าหดเปิดเบิ่งข้อมูลที่เขาส่งมาย่านอยู่บ้านสัตว์ทดไปแท้กมูลไปเอากุ้งนุ่มหัวไปแน่นอนพี่น้องโอ้ยตู้นี่นะมันส้นโพดหมดแทนก็หน่อยรับประกันบังเกิดก็หน่อยนี่คือโพดหน่วยบักใหญ่ๆพวกตัวน้อยๆมันเอาดึงขึ้นมาแต่ละมื้อแต่ละวัน
แต่ละปีแต่ละเดือนสูงขึ้นรวมหัวคนเห็นบ่อันนั้นแหละความสามัคคีพี่น้องถ้าว่าพี่น้องพ่อแม่จะเข้ามาจับมือถือแขนกันที่งานของสามดาวทานกะองค์ธรรมแห่งศาสนาจักรวาลบ่ชิงสร้างนั้นบ่รังเกียจไผเด้อหูหนวกตาบอดหรือว่าแม่นหยังขอแต่สื่อสารได้เรายินดีต้อนรับทุกการและพ่อแม่ลูกหลานเจ้าหน้าเรื่องนี้มันจะตายแล้วเพื่อนเห็นบอกคันคือขน้อยอ้อมาว่ามันจะตายแล้วเรื่องศูนย์อพยพคนลาวเป็นอย่างขน้อยจะบอกมาว่าเขาส่งข้อมูลมาให้ขน้อยท่านขน้อยมีข้อมูลขน้อยว่าบ่ถูกขน้อยบ่ไปเอาความเว้าที่ว่าบ่รู้จักอีโหนอีนี่มาว่าขน้อยต้องเว้าความจริงน้ำแทงพวกเก่าที่เป้าเว้าแต่ความจริงมันดีละพี่น้องถ้าว่าพ่อแม่ป้าลูกเอาอยากเข้ามาพี่น้องเชิญรับทหารกะยินดีต้อนรับทุกทานเมื่อทิ้งสร้างน้ำเกียรติคนดาวด้วยกันอพยพด้วยกันหรือว่าอยู่เมืองลาวหรือว่าอยู่เมืองไทยใกล้ๆเขาบ่ได้มันสื่อสารกันได้ยังต้องรู้เหมือนกันก็ได้เส้นพิจารณาก็ได้โทรศัพท์หากันก็ได้นิดเดียวเท่านั้นพูดได้มันนั่งอยู่น้ำโต๊ะของสปป.ลาวพุ่นออกมาก็โทรหาเราเดี๋ยวออกมาแต่ของการมันแบบนั้นในเหตุจังไหนพวกมาโลทหารแก้วอยู่เมืองใดมันมีจักรพันทีบเอาเลยส่งว่าเลยอันว่าพวกให้พวกมีโทรศัพท์no ID ขนมว่าหักเด็ดขาดนี่แหละถ้าคนเขาหวังดีเขาจะโทษแบบมีนัมเบอร์ถ้าคนไม่หวังดีจะโทษ no ID คนไหนเห็นได้สายอยู่ว่าโทษนี้แน่นอนว่าบ่หักเด็ดขาดนัมเบอร์ที่ว่าขนาดจือได้มันก็บ่หักเพราะมันมากวนซื่อคนนั้นบ่แม่นคนหักสามหักเป็นหนึ่งทุกๆมันนี่ขนาดรู้โอ้ยนามสกุลเพิ่นมันแม่นหน่อยได้อารุณเนี่ยละเอียดนะว่าของธรรมดานะอันนี้แหละคนเฮาถ้าผู้จักว่าจะเยี่ยมการเมืองมาตั้งแต่หัวพอปฏิขึ้นหัวทอมาข้าวนั่นอยากจะไปเว้าแบบเสียหายให้คนลาวด้วยกันอันนี้เว้ยเพิ่นท่านเพิ่นรับเพิ่นว่าคุณเพิ่นเรียนกฎหมายมาแต่หัวทอปฏิพุ่นได้จนหัวทอมาข้าวไหนเจ้าไปลงกุ่นแก้วเจ้าไปลงกุ่นมาฟ้องทิ้งโดนหัวคำไตมันบอกยัดหัวดังยัดปากของแก้ขาตายกันไหมพี่น้องเขาออกมาเพื่ออยากได้ชาติอยากได้แผ่นดินเพื่อคนจงหักภักดีต่อบ้านเมืองต่อพี่น้องประชาชนยากจนเขาบอกไปจู่ซอยเขาบอกบักคงดินมีเงิน800-900 ล้านบักคงชิ้นบักคำไตไปซอยอย่างอีปานี่ปีบาทนะพอเห็นบอกมันไปโชคค้าแต่มันอยู่ฮานอย
บายดีขนาด สบายดีทานน้ำแดง โอ้สบายดีขนาด ยาวสบายดีพวกพี่คุณทุกคนเด้อสบายดีคณะศึกษาทุกท่านเราเห็นมาตั้งแต่ในต้นสุดท้ายวงสวรรค์ตรงเลยท่านในต้นบ่ต้องในต้นสระในต้นการเป็นเกียรติสูงเราเห็นมาตั้งคณะของตำรวจทหารกาทุกท่านเนาะตำรวจสมาชิกและว่าอะไรเกียรติข้าพเจ้าเองดร.ทารีโตขมาร่วมในรายการของการน้ำแข็งผู้เก่าผู้เจ้าวันเจ้าเนาะทุกวันขอบขอบใจนำสมาชิกสามเหล่าทหารกาของพวกเขาทุกคนที่ว่ามีน้ำใจ นักแน่นและก็ให้ข้อมูลนี้เป็นอย่างดีในการออกมาซอยกันแก้มเพลงต่อปากออกเสียงใส่ความคิดและปัญญาซอยกันเพื่อติ ปัญญาให้คนเล่าเขาก็เข้าที่อยู่เมืองเล่าและอยู่รอบประเทศอยู่ที่ล้มไหลในการตัวโยหลอกลวงของพรรคคอมมิวนิสต์เนาะทุกคนก็เรามีเหตุมีผลขนาดเขาไปยอมย่อสนับสนุนให้ความหล่อความปาดของประชาชนก็ต้องเราทุกคนเราเองก็ขอต่อคนต่อยอดของสุขภาพจะเล่าเรื่องกันเลยเขาตกขนาดก็เรื่องคนกล้าและคนเก่งก็คนเล่าก็พวกเขาการเล่าแล้วเขาก็ออกมาสุภาพสุภาพจากต้องการอยากให้มีคนสามัคคีอยากให้คนเล่าก็พวกเขาจะเป็นหนึ่งเดียวใจเดียวถอนร่มกันมาใน42 ปีละทานน้ำแต่ง42 ปีละถอนร่มมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะห้ามมาถอนร่มได้เขาจะเห็นว่ามันความลำบากความยากความหนุ่มยากของคนเล่าของพวกเขานี้เขาต้องไปจัดมาสุดทิ้งไป ตำหนิตัวใดให้ก็อยากให้มีการถอนร่มให้ก็อยากเหตุการณ์ต่อสู้ก็ทับไหลแก้วออกจากซึ่งเป็นเล่าของพวกเขาแต่40 ปีผ่านไป42 ปีเขามันพวกเขาก็ยังโมทันเห็นความสมัครเล่าของพวกเขาอยู่นอกและอยู่ในประเทศ ยังมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกขัดแย้งอำนาจเป็นอำนาจองค์กรโดยมันอำนาจท้องถิ่นและอำนาจองค์กรเจ้ากระเก่งคอยกระเก่งผู้นั้นกระเก่งไปวัตถุทุกคน40 ปีผ่านมาแต่ว่าผู้กล้าบ่มี แม่นะ คนเก่งมีหลายทางน้ำแข็งแต่คนกล้าบ่มีเลย ถ้าเป็นเจ้าไว้คนกล้าเป็นแต่คนเก่งตัวโลกนี่จะเก่งวัดเล่าเขานี่มอกล้าเหมือนคนอาวุโสหรือว่าวิรบุรุษในรุ่นเก่าของพวกเขาอาวุโสของรุ่นเก่าของพวกเขานั้นเป็นคนกล้าออกมาปกป้องมันเป็นดินเล่าจนสุดจนถึงสุดวันนี้จนถึงศตวรรษที่18 ศตวรรษเล่าของพวกเขาและก็โลกนี่ที่มีความที่เขาบอกเล่าเขาอย่างเดียว18 ศตวรรษที่เล่าเขาวันชาวบุรุษเขาห้องใดปกป้องพื้นดินเล่าไว้ให้คนเล่าเขาห้องใดอยู่ถึงวันนี้ในศตวรรษที่19เล่าเขามีการคัดแยกแตกหักแตกปลายแตกกลุ่มแตกก้อนไทยก็จะเป็นใหญ่ไทยก็อยากมีอำนาจในปัจจุบันนี่ก็คือกันพรรคสปป.ลาวนี่ก็คือกันอยากเป็นใหญ่อยากเอาชนะคนดีอยากเอาชนะประชาชนอยากเอาชนะประเทศชาติบ้านเมืองในกลุ่มของพระเจ้าโดยมาสนใจว่าประเทศลาวนี่แผ่นดินลาวนี่จะมันจะทำลายไปแบบใดมาสนใจว่าประเทศลาวนี่แผ่นดินลาวนี่ใครจะเอาไปเจ้าจะเอาไปเจ็บจะเอาไปเขาก็บอกสนใจเขาต้องการอำนาจของพระเจ้าเท่านั้นแต่ว่าคนที่ว่าคิดคือพวกเขานี่นะไอ้ซ้อมเราทหารกานี่มีหน่อยร้ายที่สุดถึงข่าวว่าพวกเขาทหารกาเขาออกมาจะดิบนั่นว่าการนำแต่งเขาออกมาจะดิบแต่มีหลายกลุ่มการเมืองหลายพรรคการเมืองโจมตีทหารกาในสมัยก่อนแต่ว่าออกมาเว้นนงเครื่องไล่เจ้าเครื่องไล่นี่ว่าไปเขาสภาพเจ้าเครื่องไล่นี่ว่าไปบอกการเมืองบางพรรคโจมตีว่าอาจจะว่าการเมืองแก่เสือทหารออกแก่ยูนิฟอร์มออกพลทหารออกล่าออกทหารออกจะมาเข้าการเมืองจะมาออกการเมืองจะนี่
มันเรื่องนี้แบบไผ่ละบันเป็นผู้บอกกันเรื่องกับผู้เขาเองแล้วบอกผู้เขาบอกเดี๋ยวนี้แหละเขาโจมตีเขาหันเดี๋ยวนี้เขาเองมันถึงไล่มาบอกเองไอ้บอกอันนี้เขาก็บริจาคลำเด็กของพระเจ้าแต่ว่าเขาให้พระเจ้าตื่นตัวว่ายาสูบเป็นนกเขาถ่วงตาเนี่ยเขาก็ใหญ่คนเล่าคนห้องเป็นคนโลจ่าทางด้านปัญญาท่านว่าออกไปต้องนับถือสัญชาติตัวเองเราออกไปต้องให้รู้จักตัวเองบอกอย่างไรบุคคลจะไม่เราซ้ำคนของตัวเองอันนี้เอาไปเห็นมานั่งกันทุกคนเห็นมานั่งกันตลอดเล่านอกเขาเป็นเล่าในเดียวกันตลอดเล่าในว่าต้องอำนาจข้าพระเจ้าเบิ่งข่าววัง15 นาทีผ่านมาเนี่ยว่าคือแค่แขวงเส้นขวางศาลของแขวงเส้นขวางศาลสูงสุดประกาศประหารชีวิตผู้ขายยาบ้า4 คนตัดสินใจ